ตช์ที่ 244 สนามที่ 9 คุณธมนต์วันและคุณประภาพันธ์จาก VC My f r i e n d พบกับคุณวิสาขาและคุณเมธารัตน์จากก็อตจิและทเวลแมตช์ที่ 244 สนามที่ 9 คุณธมนต์วันและคุณประภาพันธ์จาก VC My f r i e n d พบกับคุณวิสาขาและคุณเมธารัตน์จากก็อตจิและทเวลลงทำการแข่งขันในสนามที่ 9 กรรมการคุณสุเทพต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือพีรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 3 ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวลงทำการแข่งขันด้วยครับต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือพีรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 3 ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวลงทำการแข่งขันด้วยครับแมตช์ที่ 245 สนามที่ 1 คุณสุภชัยและคุณธนวัฒน์จาก TKI Thailand พบกับคุณนพนรินทร์และคุณพีระดลจาก VC My f r i e n d แมตช์ที่ 245 สนามที่ 1 คุณสุภชัยและคุณธนวัฒน์จาก TKI Thailand พบกับคุณนพนรินทร์และคุณพีระดลจาก VC My f r i e n d ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 1 กรรมการคุณแบงค์แมตช์ที่ 246 สนามที่ 5 คุณประสิทธิ์และคุณสุกฤตจาก My Way Coffee พบกับคุณวรากรและคุณวุฒินันท์จาก Step GS แมตช์ที่ 246 สนามที่ 5 คุณประสิทธิ์และคุณสุกฤตจาก My Way Coffee พบกับคุณวรากรและคุณวุฒินันท์จาก Step GS ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 กรรมการคุณเว้นแมตช์ที่ 247 สนาม 12 คุณกายคุณและคุณตะวันจากแ
แมตช์ที่ 247 สนาม 12 คุณกายคุณและคุณตะวันจากทีมร้านส้มตำบ้านมีคุณบาย MK รังสิตคลอง 3 พบกับคุณปวริศและคุณพักพลจาก My Way Coffee แมตช์ที่ 247 สนาม 12 คุณกายคุณและคุณตะวันจากทีมร้านส้มตำบ้านมีคุณบาย MK รังสิตคลอง 3 พบกับคุณปวริศและคุณพักพลจากทีม My Way Coffee ลงทำการแข่งขันในสนาม 12 กรรมการคุณออฟ ขอเชิญคุณกายคุณและคุณตะวันจากทีมร้านส้มตำบ้านมีคุณ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 12 ตอนนี้ด้วยครับ ขอเชิญคุณกายคุณ และคุณตะวันจากทีมร้านส้มตำบ้านมีคุณบาย MK รังสิตคลอง3ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 12 ตอนนี้ด้วยครับโอ๊ตมาดูหน่อยเร็ว
ที่ 248 สนามที่ 4 ประเภทมือพีคุณธนชาติ คุณสุรศักดิ์จาก BMD พบกับคุณสกุล คุณเสนาพีจากสายลมใจแอนแมตช์ที่ 248 สนามที่ 4 คุณธนาชาติ คุณสุรศักดิ์จาก BMD พบกับคุณสกุล คุณเสนาพีจากสายลมใจแอนลงทำการแข่งขันในสนามที่ 4 ค่ะ กรรมการคุณเอก แมตช์ที่ 249 สนามที่ 2 คุณชนะพล คุณชำนาญจากสเต็ป GS พบกับคุณนรชัย คุณสุทธิรักษ์จากสตาร์มีนาแมตช์ที่ 249 สนามที่ 2 คุณชนะพล คุณชำนาญจากสเต็ป GS พบกับคุณนรชัย คุณสุทธิรักษ์จากสตาร์มีนาลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการคุณเหม แมตช์ที่ 250 สนามที่ 11 คุณสรวิทย์ คุณจตุรวิทย์จากเล่าเรื่องแบดพบกับคุณพนิธลักษณ์ คุณสุภกิจจากดีแองเจิลบายน้ำหนึ่งแมตช์ที่ 250 สนามที่ 11 คุณสรวิทย์ คุณจตุรวิทย์จากเล่าเรื่องแบดพบกับคุณพนิธลักษณ์ คุณสุภกิจจากดีแองเจิลบายน้ำหนึ่งลงทำการแข่งขันในสนามที่ 11 กรรมการคุณดาว ขอเชิญคุณไพศาล คุณกฤษณันท์จาก VC My Friend ที่โต๊ะกรรมการด้วยค่ะ ขอเชิญคุณไพศาล คุณกฤษณันท์จาก VC My Friend ที่โต๊ะกรรมการค่ะ
ตช์ที่ 252 สนามที่ 7 คุณนภาพัฒน์คุณอานุภาพจากบ้านทองม้วนพบกับคุณกิตติพัฒน์คุณธีรทัศน์จากเล่าเรื่องแบดแมตช์ที่ 252 สนามที่ 7 คุณนภาพัฒน์คุณอานุภาพจากบ้านทองม้วนพบกับคุณกิตติพัฒน์คุณธีรทัศน์จากเล่าเรื่องแบดลงทำการแข่งขันในสนามที่ 7 กรรมการคุณแน็กแมตช์ที่ 253 สนามที่ 6 คุณชานนท์คุณธนากรจาก KBC Thailand พบกับคุณณัฐนนท์คุณโสพลจากลีนิงและ PJ แมตช์ที่ 253 สนามที่ 6 คุณชานนท์คุณธนากรจาก KBC Thailand พบกับคุณณัฐนนท์คุณโสพลจากลีนิงและ PJ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการคุณนาย ตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ที่เราจะจับรางวัลอีกนะคะ เราจะจับรางวัลอีก 5 รางวัล เราจะจับรางวัล4 รางวัลนะคะ แรกเป็นเสื้อค่ะ เป็นรางวัลแรก คุณสาสีนันท์หรือคุณแป๊กค่ะ คุณสาสีนันท์หรือคุณแป๊กได้เสื้อนะคะ รางวัลที่ 2 เป็นผ้าขนหนูค่ะ เป็นผ้าขนหนูโยเน็กรางวัลที่ 2 คุณวรชพรลักกี้ค่ะ คุณวรชพรอินจันทร์หรือลักกี้ค่ะได้รางวัลที่ 3 เป็นกระเป๋าใส่ไม้นะคะของ Adidas รอบนี้เป็นผู้ชายค่ะ ไพโรจน์เพชรมหาวรลาภคุณไพโรจน์เพชรมหาวรลาภค่ะ เป็นกระเป๋าแบตอาดิดาสนะคะ
และอันสุดท้ายในรอบนี้นะคะ รางวัลสุดท้ายในรอบนี้กลับ Adidas นะคะ ผู้โชคดีได้แก่ ค่ะคุณยานิกาอินตันคุณยานิกาอินจัน